ช่วงเวลาตามล่าหาสลามก็มาถึงแล้ว และก็ตู้ตัวละครตู้เลทที่มีการรีเทิร์นเนี่ยจะแนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบสุ่มนะถ้าใครจะสุ่มให้ดูคลิปนี้ก่อนนะครับบางทีสุ่มไปแล้วมันเสียหายได้เลยนะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด24ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะพาคุณผู้ชมมาตามล่าหาสลามนะครับก่อนที่ตู้ใหม่เนี่ยมันจะเข้านะครับเราจะสามารถหาสลามได้ประมาณ3ตัวจากกิจกรรมนี้เลยก็คือในเบื้องต้นเนี่ยมันมีการรีเซ็ตเดือนมาแล้วนะครับให้คุณผู้ชมมาทำการเก็บเกี่ยวตัวสลาม1ตัวในร้านค้าฮีโร่เนี่ยเป็นอย่างแรกก่อนเลยนั่นเองนะครับและก็จะมีในส่วนของกิจกรรมที่มานะครับในรอบนี้ที่แบบว่าดีๆเลยนะครับคือในส่วนของกิจกรรมปฏิบัติการล่างูยักษ์ตรงเนี้ยจะมีมานะครับให้คุณผู้ชมได้เล่นก็จีบปัญหาทั่วไปนั่นแหละแต่ไอที่อยากให้คุณผู้ชมมาบูสต์กันเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการค้นหาสมบัตินะครับสำหรับกิจกรรมนี้มีทั้งหมด7วันและมันจะมีตัวสลามเนี่ยแบบฟรีๆนะครับทั้งหมด2ตัวโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปลงทุนอะไรกับมันมากนะครับในช่วงแรกๆให้ขุดฟรีไปก่อนผมเนี่ยได้ขุดฟรีนะครับในวันนี้เนี่ยจากการทำภารกิจนิดๆหน่อยๆเนี่ยอยู่ที่100กว่าเลยนั่นเองนะครับ169เห็นปะเนี่ยวันแรกนะครับผมไปแล้ว169โดยที่ไม่ได้ซื้อเลยนะแต่ว่ามีซื้อแพ็คที่คุณผู้ชมจะต้องซื้อวันละ800ทุกวันนั่นก็คือในส่วนของตรงนี้นั่นเองนะครับที่มันมีให้เรา20ชิ้นเนี่ยใช้800ซื้อไปเลยนะครับในทุกๆวันนั่นเองคุณผู้ชมแค่ซื้อตรงนี้ผมก็คิดว่าน่าจะถึงแล้วแต่สำหรับใครที่อยากจะได้รับนะครับในส่วนของตัวสมบัติที่มันเป็นอาวุธอะไรแบบเนี้ยเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องอัดในส่วนของตัวเพชรไปหน่อยหนึ่งเด้อคือถ้าไม่อัดมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไปถึงได้เพราะว่าตัวสลัมนะครับทั้งหมด2ตัวเนี่ยมันจะอยู่ที่1,050ตรงนี้เราซื้อแค่วันละ800นะครับในแพ็กกิจกรรมเนี่ยก็น่าจะพอแล้วนะอย่างของผมเองเนี่ยก็คือแบบวันแรกมาได้ประมาณสัก20%แล้วคิดดูดิแล้วมีอีกตั้งหลายวันแล้วก็จะมีจากภารกิจอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับดังนั้นมันก็น่าจะได้นะครับแน่ๆโดยที่เราซื้อแค่วันละ800ก็พอคุณผู้ชมแต่ว่าถ้ามันไม่พอขาดนิดนึงก็ไปบูสต์ซื้อเอาในวันท้ายก็ได้เช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมแล้วสำหรับคนนะครับที่อยากได้รับในส่วนของอุปกรณ์คือธนูไม่ออกผมจะให้คุณผู้ชมบูสต์ไปเลยนะครับเพราะว่าในช่วง2 วันสุดท้ายให้ไปดูว่ามันใกล้ถึงไหมต้องคำนวณด้วยตัวเองผมก็ไม่สามารถคำนวณได้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยขุดไปถึงเท่าไหร่นะครับให้ไปให้ถึงเนี่ยอยู่ที่2,160มันจะได้แบบอุปกรณ์แบบเลือกเองบางคนไม่มีธนูแบบเนี้ยที่แบบว่าเขาใช้กันทุกคนเลยแล้วเราไม่มีคุณผู้ชมสามารถที่จะมาเลือกได้นะครับเห็นไหม2 ชิ้นนะครับผมเองไม่เคยออกธนูเลยนะสำหรับไอ้นี้ที่มีธนูหมด2 ชิ้นเนี่ยเพราะว่าผมนะครับได้ทำการขุดมาถึง1,000นั่นเองนะครับไม่ใช่2,160ก็ได้มาทั้งหมด2 ชิ้นแล้วทีเนี้ยลายทางดีกว่าเพราะว่าถ้าเราทำมาถึงได้จริงๆมันจะได้ไอหินเจ้าตัวนี้เยอะนะแล้วคุณผู้ชมเนี่ยก็จะสามารถทำเซตอุปกรณ์ไปได้ค่อนข้างไกลนะครับในตัวแบกของเราที่เป็นดาเมจหลักแบบเนี้ยมันจะได้สเตตัสแดงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะเนี่ยสเตตัสสวยๆทั้งนั้นนะครับเห็นไหมเราจะไปได้แบบว่าเติบโตแบบรวดเร็วเลยคุณผู้ชมนี่ผมรีหาคิดาเมจคริอะไรแบบนี้เนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่เองคุณผู้ชมเนี่ยนะครับมันถือว่าเป็นการเติบโตพวกอุปกรณ์แล้วก็แบบเติบโตทั้งของแถมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสลัมเนี่ยที่เราจะได้ในช่วงต้นเดือนเลย3 ตัวเลยนะรอบนี้ ดังนั้นก็เก็บเกี่ยวมานะครับคือลงทุนน้อยแต่ว่าได้สลามได้ของแถมค่อนข้างเยอะของจีปาถะทั่วไปอีกนั่นเองคุณผู้ชมเนี่ยนะครับในประมาณนี้เลยสำหรับพวกกิจกรรมไม่ได้มีอะไรไปเยอะกว่านี้ละที่สำคัญเนี่ยจะแนะนำให้เป็นแบบนี้ไปก่อนนะแล้วก็ในส่วนของตู้การอัญเชิญนะครับตรงนี้ผมเน้นย้ำให้หน่อยหนึ่งตรงที่ว่าสำหรับในตู้อัญเชิญเนี่ยหลายๆคนก็จะสุ่มกันนะครับแต่ก็เลือกตัวไม่ถูกว่าเราจะเอาตัวไหนดีตัวไหนมันเก่งไม่เก่งบางทีอาจจะไปถามในกลุ่มเนี่ย ก็ได้ไม่เหมือนกันนะครับแต่ละเสียงก็เชียร์ตัวนู้นทีตัวนี้ทีเนี่ยเรามาแนะนำจากผู้เล่นคนหนึ่งแล้วก็เสียงคนหนึ่งนะครับที่แนะนำคุณผู้ชมนะว่าเราควรจะเก็บตัวไหนที่มันสำคัญแล้วใช้ได้ยาวๆที่สุดเนาะเดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับไปกันที่ตู้รีเทิร์นได้เลยคุณผู้ชมสำหรับตู้รีเทิร์นนะครับนี่แหละปัญหายับๆเลยคือบางทีเราอาจจะอยากทำย้อนหลังเนี่ย
แต่เราไม่รู้ว่าเราจะเลือกตัวไหนดีเพราะแต่ละตัวมันก็เก่งหมดเลยตัวดาวรินนะครับสมควรทำไหมอันนี้ผมให้ข้ามไปได้เลยคือแบบว่าเรามาในช่วงที่ตัวละครใหม่ๆเก่งๆมันจะเข้าตลอดแล้วดังนั้นตัวของดาวรินเนี่ยมันไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับไม่ต้องปั้นมันก็ได้ไม่ต้องปั้นเลยอ่ะก็ได้เหมือนกันนะโดยความแนะนำส่วนตัวแล้วก็ต่อมานะครับมีตัวของไทฟิกนะครับสำหรับตัวนี้ต้องปั้นไหมนะครับก็ไม่ต้องปั้นนะครับไม่ต้องปั้นคือตัวเล่นยากไม่พอนะครับในตอนเนี้ยตัวละครที่เป็นดาเมจใหม่ๆกำลังจะมาอีกเยอะแยะถ้าเราจะเอาเพชรไปลงทุนกับน้องเพื่อปั้นน้องอ่ะผมไม่แนะนำนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับมีอยู่ทั้งหมด2ตัวเลยอันเนี้ยปัจจัยหลักๆที่หลายๆคนตัดสินใจไม่ได้นั่นก็คือตัวของวิเวียนนะครับจะเอาดีไหมเป็นซัพพอร์ตที่อยู่เทียร์สูงเลยนะพี่แล้วก็จะมีในส่วนของตัวชิงหลงเนี่ยที่เป็นตัวเทียร์สูงเหมือนกันนะครับแล้วก็เก่งเหมือนกันแต่ว่าคนละหน้าที่ในชิงหลงนะครับมันจะเป็นสายออกแนวถึกๆแล้วก็ตัวของวิเวียนเนี่ยจะเป็นสายบัฟทีเนี้ยมันเลือกยากเลยนะครับเพราะว่ามันมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันแต่ผมก็จะแนะนำว่าคุณผู้ชมเป็นสายเติมเยอะหรือเติมน้อยถ้าเป็นสายเติมเยอะๆก็อัดไปเลย2ตัวนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสายเติมน้อยๆเลือกตัวเดียวให้เลือกชิงหลงเพราะว่าชิงหลงเนี่ยไปกับทีมไหนก็อร่อยนะครับแต่ว่าวิเวียนเนี่ยมันไปกับทีมไหนก็อร่อยเหมือนกันในการเรื่องบัฟแต่ว่ามันจะไม่อร่อยตรงที่เราอาจจะทำมันมาแบบดาวเยอะๆแล้วมันไม่ค่อยคุ้มในปัจจัยหลักๆอ่ะมันเอามาแค่บัฟดาเมจไม่ต้องมีก็ได้นะครับไม่ต้องมีเหมือนผมเนี่ยผมก็ไม่มีสักตัวสามารถเล่นได้ในอนาคตจะมีตัวซับที่เก่งกว่าตัววิเวียนไม่เก่งกว่าสิแต่ว่านิยมมากกว่าวิเวียนต้องพูดแบบนี้นะครับในอนาคตอย่างเช่นตัวอะไรวะผมก็จำชื่อไม่ได้อะเดี๋ยวมันจะมานะครับเป็นสายซับที่ทุกทีมเลยเขาจะเน้นปั้นกันเป็นหลักเลยนั่นเองนะสำหรับวิเวียนนี่ก็คือเก่งแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ในส่วนของชิงหลงเนี่ยไม่มีไม่ได้นะครับไม่มีไม่ได้ดังนั้นเราจะเลือกปั้นตัวอะไรล่ะถ้าเป็นสายงบน้อยๆแนะนำชิงหลงนะครับเอาให้เต็มที่อัดให้เลยนะครับจริงๆจะบอกว่า6 ดาว1 ดาวแดงก็เล่นได้แล้วไม่ใช่เหรอพี่เล่นได้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าจะปั้นดาวลุงไม่เสียหายตัวละครนี้ใช้ได้ยาวๆนะครับแล้วก็ยังใช้ได้ณปัจจุบันเนี่ยยังเป็นตัวที่แบบสำคัญนะครับในการคุมทีมใดทีมหนึ่งอยู่นั่นเองดังนั้นนะครับตัวชิงหลงเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ผมเนี่ยแนะนำนะครับมากที่สุดแล้วในตู้นี้ถ้าอยากจะทำจริงๆให้มาลงที่ตัวชิงหลงเลยคือถึงแม้จะเติมเยอะก็ยังแนะนำชิงหลงอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับเพราะว่ามันไปได้หลายหน้าที่ไงในตัววิเวียนนี่คือมันไม่จำเป็นต้องมาบูทคาเมจอะไรขนาดนั้นก็ได้บางทีทีมบางไอ้นี่ออกมาก็ตายโง่ๆอยู่ดีนะครับสำหรับวิเวียนแต่เก่งไหมถ้าได้บัฟดาเมจเก่งโคตรเลยนะแต่ผมไม่มีก็ไม่ได้เป็นปัญหานะและตัวที่แบบคุณผู้ชมจะไม่มีไม่ได้ก็คือตัวของชิงหลงนั่นเองนะครับไม่ได้เลยเล่นยากนะครับแล้วลำบากกว่าไม่มีตัววิเวียนอีกนะไม่มีชิงหลงเนี่ยเล่นยากไม่มีวิเวียนก็เล่นได้ปกตินะครับมันไม่ได้แบบว่าสำคัญอะไรขนาดนั้นในที่นี้คือชิงหลงมันไปกับทีมไหนก็ได้ผมก็เลยจะแนะนำเป็นชิงหลงไปนะครับตัดสินใจกันแบบง่ายๆเลยคุณผู้ชมก็มาให้ข้อมูลแบบนี้เพราะว่าตัวใหม่ที่มันเป็นสายดาเมจมันก็จะเข้าแล้วหรืออาจจะเป็นสายบัฟอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าในตู้ต่อไปผมคิดว่าเป็นตัวเวทแน่นอนดังนั้นเวทที่จะมาแต่ละตัวเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับในช่วงนี้ก็เก็บกันไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรมากมายนะครับอาจจะเอามาแค่แบบช่วยทำดาวอย่างตัวชิงหลงที่ทุกคนปั้นกันอยู่แล้วเนี่ยเอามาเพิ่มดาวให้มันยืนได้มากกว่าเดิมก็ดีนะครับก็ประมาณนี้นี่เองคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ